สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ Good morning everyone Welcome to ไปบุรีรัมย์ Channel พายุเข้าอีกแล้วนะคะเพื่อนนี่นะคะเนาะพายุเข้าอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะนี่มาถ่ายทำให้ดูนะคะ ตอนนี้ตอนเช้านะคะ ตอนนี้9 โมงเช้าที่นี่ออสเตรเลียนะคะฝนตกเมื่อคืนฝนตกหนักมากนะคะเพื่อนและก็ตกทั้งคืนเลยเพื่อนๆนี่ก็มาถ่ายให้ดูตอนเช้าอีกนะครับเขาบอกว่าพายุจะเข้าประมาณ3 วันนะคะเพื่อนเนาะก็เมื่อวานแล้วก็วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าเมื่อคืนน่ะตกมากนะคะ นี่ตอนนี้ตอนเช้านะคะ ก็ตกอยู่นะคะ ก็ตกอยู่นะคะ และก็มืดมากเลยนะคะเพื่อนเนาะพาให้ดูนะคะ อันนี้พี่ไปถ่ายอยู่หน้าบ้านเนาะเพราะว่าไม่ได้ออกข้างนอกเนาะตกมากเลยเพื่อนนี่เนาะดีว่ามันไม่มีลมเนาะดีว่ามันไม่มีลมตอนนี้โรงเรียนก็เด็กพ่อแม่ก็มาส่งเด็กๆก็ลำบากนิดนึงเนาะดีว่าเลย8 โมงมาแล้วเพื่อนเนี่ยถ่ายให้ดูนะคะฝนตกนะคะฝนตกตอนนี้เนาะอากาศตื่นมาก็ยังคงความเหนียวเหนอะหนะนั่นเพื่อนไม่แบบว่าไม่อากาศดีนะอากาศตื่นมาก็เหนียวเหนอะหนะนะอากาศมันแบบว่าความกดดันของอากาศค่อนข้างสูงนะคะ humidity นะคะก็สูงนะความเหนียวเหนอะหนะของอากาศสูงเนาะมันก็ฝนตกก็เหนียวนะคะ ยังคงความเหนียวเนาะมันไม่สบายตัวเท่าไหร่นะเนี่ยให้ดูฝนนะคะเพื่อนน้องเนาะดีว่าโชคดีหน่อยไม่มีลมนะคะ ก็ไม่อยากให้มันตกจนท่วมเนาะก็กลัวเรื่องน้ำท่วมเหมือนกันเนาะเพราะว่าที่ออสเตรเลียนี่ถ้าเล่นตกกระหน่ำจริงๆนะเพื่อนถ้ามันฝนตกนะตกกระหน่ำจริงๆขอบอกนะแล้วก็บางที่ก็รุนแรงก็มีปัญหาอุทกภัยเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนอนเพื่อนก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะเพื่อนนี่เนาะกลัวมากกลัวเรื่องอุทกภัยน้ำท่วมเนาะแล้วก็ถ้าฝนตกแบบนี้แบบไม่มีลมก็ยังพอไหวเนาะยังพอไหวเนาะแต่ถ้าแบบว่ามีลมนะบางพื้นที่นะมีลมด้วยนะมีลมแล้วก็ความเสียหายเกิดขึ้นเนาะก็มาแชร์สู่กันฟังนอนเพื่อนก็ไม่อยากพบอยากเจอเท่าไหร่เจอแทบทุกไฟเลยนะที่นี่เนาะที่นี่น่ะเจอปัญหาเรื่องความเสียหายจากใต้ฝุ่นอะไรเงี้ยนะคะนอนเพื่อนก็มาแชร์สู่กันฟังเพื่อนนี่เนาะก็ได้บรรยากาศฝนตกนะคะที่นี่ฝนตกที่ออสเตรเลียอีกแล้วนะคะเพื่อนเนาะก็ได้บรรยากาศนิดนึงนอนเพื่อนก็พามาให้ดูนะคะเบาๆนะคะกลัวมากกลัวมากกลัวเรื่องน้ำท่วมนะพอฝนตกนะเพราะว่าตามที่พี่ใบขอบอกนะที่เนี่ยน่ะถ้าเกิดมีฝนตกเนี่ยตกกระหน่ำติดกันเนี่ยท่วมเร็วนะคะเพื่อนฝนสาดนะฝนสาดนะยืนอยู่หน้าบ้านฝนสาดเนาะดูความเขียวขจีขึ้นมานี่เนาะได้ฝนส่วนหน้าบ้านพี่ใบก็เขียวขึ้นแล้วนะคะหลังจากตายมานานเนาะเนี่ยเห็นปะเขียวขึ้นมาแล้วนะคะเขียวไปหมดแล้วนะคะหญ้าขึ้นสูงเร็วมากนะคะสวนหย่อมหน้าบ้านเนาะขอให้ดูนิดนึงนะคะนี่นะขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอบคุณกำลังใจดีๆนะคะทุกคนเลยนะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้พี่ใบไม่มีอะไรอยากจะโชว์อยากจะอวดนะคะมาถ่ายทำให้ดูบรรยากาศฝนตกตอนเช้าๆนะคะที่ในออสเตรเลียนะคะเนาะก็มีพายุเข้านะคะกรมพยากรณ์อากาศแจ้งมาเมื่อวานนะคะกรมพยากรณ์แจ้งเมื่อวานว่าพายุเข้า3 วันเนาะก็เลยวันนี้ก็มีโอกาสได้ถ่ายตอนฝนตกนะคะก็เลยมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งนะคะเพื่อนๆเนาะ
นี่เนาะขอบคุณนะคะขอบคุณเดี๋ยวไปก็แล้วนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะครับพื้นที่ไหนที่ยังคงความแห้งแล้งนะคะ ขอให้ฝนตกเร็วๆนะคะ และก็อย่ามีปัญหาเรื่องอุทกภัยนะคะเพื่อนเนาะพี่ไปก็ได้แค่มาแชร์สู่กันฟังเนาะว่าปัญหามันก็ไอเนี่ยเนาะเรื่องอุทกภัยก็เกิดขึ้นได้ทุกที่เนาะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวไปแล้ว